วันของนี้เลยแรกเลยโยมหมดแล้วหน้าตาเป็นอย่างนั้นเลยแล้วมันจะมีอารมณ์อะไรอ่ะก็เขี่ยกันไงคือสเปซสปะกับสามีก็ไม่ได้เหรอไม่ได้เราต้องเก็บไว้ยิ้มพฤหัสศุกร์และเสาร์ชอบเช็คอินใช่ไหมฉันก็เช็คอินโอ้เธอเช็คอินที่ไหนบ้างฉันเช็คอินเวลาฉันไปเที่ยวต่างประเทศฉันต้องเช็คอินทุกเมืองตีลังกาได้อะไรอย่างงี้เรียกแต่สั่งมิมบอกก็จะยิ้มเล่าเรื่องยิ้มให้ฟินข้ามห้องนะฮะ EP นี้นะครับเป็น EP สุดท้ายของซีซั่นนี้นะครับซึ่งอยากจะบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราทายไม่ถูกครับซึ่งเป็นคนใกล้ตัวแท้ๆเลยอ่ะแต่ไม่ถูกอ่ะครั้งนี้เราคิดว่าน่าจะทายถูกนะเป็น EP สุดท้ายแล้วเขาต้องเลือกตัวจี๊ดมาแน่นอนนะต้องเป็นตัวท็อปตัวรันวงการตัวตึงอย่างแน่นอน เป็นตัวแดดตัวมัมนะไปลุ้นกันว่าจะเป็นใครไปดูกันครับยิ้มฟินข้ามห้องนี่เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาทายกันว่า EP นี้แขกรับเชิญของเราข้างห้องเนี่ยจะเป็นใครนะครับครั้งที่แล้วหวายมาแล้วโอเคถามเลยดีกว่าก็ฉันอยากจะรู้นะคะว่ายูเนี่ยเป็นสายขี้เกียจหรือแอคทีฟขี้เกียจเปิดมาก็ขี้เกียจเลยเหรอขี้เกียจเลยไปโชยไงเนี่ยนอนเฉยๆแน่เลยว่ะกูดูทรงละผู้หญิงเสียงเมื่อกี้คือเสียงมันบีบแหลมมากเลยนะคุณคะคุณคือนักแสดงหรือนักร้องค่ะนักร้องเมื่อกี้เหมือนเขาโชว์เสียงเลยนะนักร้องค่ะอย่างนี้นะเขาโชว์เสียงเขาต้องเป็นคนร้องเพลงเก่งมากๆเลยต้องเป็นแบบศิลปินจริงๆเพราะว่าคนส่วนมากเป็นนักร้องขนาดนักร้อง EP ก่อนอะยังไม่มั่นหน้าต่อว่าเป็นนักร้องเลยแสดงว่าเขาบอกเขาเป็นนักร้องเนี่ยหนูก็เลยจะบอกว่าเขาเนี่ยไม่น่าจะใช่เหรอคนที่เป็นนักร้องจะไม่ตอบว่านักร้องแต่คนที่ไม่นักร้องก็ตอบว่าเป็นนักร้องก็เลยมาอยากมาฟังเสียงงั้นให้เขาร้องเพลงเลยค่ะมาคุณพร้อมไหมครับคนข้างห้องพร้อมค่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วมีสิทธิ์ร้องได้เริ่มครับอยากชวนเธอมายิ้มกันทั้งคืนชวนเธอไปยิ้มทั้งวันทั้งคืนเขามีโน้ตในใจบอกเลยนะว่าไม่ใช่นักร้องคุณอยากได้โอกาสอีกรอบหนึ่งไหมคุณนักร้องไม่เอาค่ะเขาขี้เกียจอย่างที่เขาบอกเลยเขาไม่ใช่นักร้องเขาน่าจะต้องเป็นนักแสดงนักแสดงเพื่อความชัวร์ไม่เคยมารายการติช่าหรือว่าเคยมารายการติช่ามาบ่อยมากค่ะมาบ่อยไปนะฉันชวนเธอฉันไม่เคยชวนใครมาซ้ำนะแต่ก็โอเคเขาบอกว่าบ่อยหรือว่ามาบ่อยคือรู้จักกับเธอบ่อยหรือเปล่าน่าจะเป็นอย่างนั้นที่ตอบมาอย่างนั้นอะเจอบ่อยสุดคือพี่แอรินใช่หรือเปล่าเจอในรายการเหรอเจอทั้งในรายการชีวิตจริงและชีวิตจริงด้วยก็คือเหมือนกับว่าเข้ารายการร่วมกันมากที่สุดเพราะคนเห็นว่าเคมีตรงกันพี่เชื่อมั่นหนูตอบเลยจริงเหรอพี่เชื่อหนูเหรอเชื่อเลยคุณคือคุณแอรินหรือเปล่า1 2 3ถูกด้วยสวัสดีครับเขียนนิดนึงว่าเมื่อกี้บอกขยันแล้วทำไมเมื่อกี้บอกขี้เกียจคืออะไรทำไมมันย้อนแย้งจังเลยจริงๆอ่ะในใจเราเป็นคนขยันแต่สภาพร่างกายเราขี้เกียจแต่มีเรื่องที่อยากคุยกับเขานี่เยอะเลยนะเยอะเลยป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันฮะไปค่ะเชิญขึ้นเตียงค่ะและนี่คือช่วงห้องล้วงเรื่องหญิงเอางี้เราเริ่มกันที่ยิ้มแรกเลยคือแต่งงานรู้ใช่ไหมว่าวันแต่งงานอ่ะเขามีเหมือน belief มี superstitious ว่าต้องปั้มกันเพราะว่าด้วยรักมันจะได้ยืนยาวแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดไปทั้งจริงก่อนหน้าที่จะแต่งงานกันก็ปั๊มกันไม่รู้กี่รอบไม่แต่สมัยก่อนไม่ได้ไงสมัยก่อนคือแบบเหมือนประเพณีอ่ะคือแบบยูก็ต้องแบบแต่งงานกันตอนที่ยูซิงอะไรอย่างงี้ไงใช่คือจริงๆสมัยก่อนคือต้องมีอะไรหลังแต่งงานแล้ววันที่แต่งงานวันขึ้นหอนั่นคือวันของนี้เลยแรกเลยเอาจริงนะไอ้แบบว่าประเพณีเนี้ยมันควรแบบจริงๆมันควร adapt apply นะเพราะว่าจริงๆแล้วอะทั้งงานอะลองไปดูปัจจุบันนี้คนที่แต่งงานกันเจ้าสาวเนี่ยตื่นมายีผมตั้งแต่ตี 4 ตี 5มาแต่งหน้ามาแต่งยกหน้าตั้งแต่ตี 3อะแล้วพอจะ
กว่าจะเข้าหอก ว่าจะเข้าเรือนหอเนี่ย ใช่ กูยอมหมดแล้วหน้าตา เป็นอย่างนั้นเลย แล้วมันจะมีอารมณ์อะไรอ่ะ ก็เขี่ยกันไงมันเป็นฟีล ผู้ชายก็เหนื่อย เหนื่อยแล้วไงเราสอง ผู้หญิ คน งก็เหนื่อยละ รับแขกมันตั้งแต่เช้า เออ แบบมีแบบนู่นนี่นั่นประเพณีแล้วก็แบบนอนนั่งกลับบ้านแล้วอยู่โซฟาแล้วก็ อาบ เป็นแบบ น้ำย่างตอนนี้ อาบแล้ว อาบแล้วโอเค อาบก่อนเถอะเออ แล้วก็เป็นแบบคนนี้ก็นั่งหลับแล้วก็แบบเดี๋ยวมันจะหมดวันแล้วเลิกเราวันนี้ จริงเหรอ สภาพนี้เลยเหรอ มาแล้วพี่บอกว่าอยู่อย่างนี้เลย มันมาไหมสะกิดกันเนี่ย มา ท่าที่เลซี่ไหมยู เล มีแบบ ซี่ก็ยังไงก็เอาให้มันผ่านไปอ่ะ ให้มันได้ นึกออก วัน ปะ นั้นให้เลิกมันดี ให้แบบทำแล้วคือแบบต้องทำแล้วอะ แล้วเวลามันจะหมดอีกประมาณกี่วิอย่างเงี้ย เฮ้ยจะเที่ยงคืนแล้วนะจะเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนวันแล้วมันไม่ได้แล้ว โอเคก็เพราะว่าเสร็จสิ้นยิ้มแรกของหลังแต่งงานไป นั่นคือแบบเหนื่อยๆหน่อยแต่ก็ make it happen ใช่ค่ะไม่แฮปเป็นค่ะ อันนี้แค่ยิ้มแรกนะ ต่อไปคือยิ้มเจือน bad experience ยิ้มเจือนที่อยู่เจอแล้วยิ้มแบบยิ้มไม่ออกยิ้มแบบอย่างเงี้ย อาจจะเป็นประสบการณ์ใกล้เคียงกัน ก็ มัน คือ อยู่ในช่วงแต่งงานนี่ไหม หลังแต่งงาน หลังแต่งงานแล้ว คือแต่ก่อนที่เราเคยคุยกันเรายิ้มสเปซสปะใช่ไหมเรายิ้มเราอยาก ยิ้มจะเป็นสบายยังไงอันนี้น่าสนใจ ทุกคนที่ยังไม่แต่งงานคือการยิ้มสเปซสปะ อ๋อ ยิ้มไปเรื่อย ยิ้ อ่ะ มไปเรื่อยคือไม่มี purpose ไม่มีจุดมุ่งหมาย เห็นใครยิ้มมาแล้วก็ยิ้มไป แบบนั้นเหรอ หรือว่ายิ้มให้เขาก่อนพี่เห็นยิ้มให้เขาก่อน กลัวน่ากลัว แต่อันเนี้ยเรามีแบบยิ้มแบบจุดโฟกัสแล้ว ใช่ก็คือการยิ้มเราก็ยิ้มเราอยากมีลูกไง เรายิ้ม ก็มี ให้ โฟ สามี กัสเรายิ้มเราจะยิ้มกับสามีเพราะเราอยากมีลูก คือสเปซสปะกับสามีก็ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เพ มัน ราะ ต้อ ว่าง เรา เลือกด้วยเหรอ สมมติว่าไข่เราตก วันพฤหัสศุกร์เสาร์เราต้องเก็บไว้ยิ้มพฤหัสศุกร์และเสาร์ เป็นน้ำเชื้อของผู้ชายอีก ใช่เราต้อง มันต้องเอาค่อนข้าง มัน ที่ ต้ สุ อง ด มันต้องเก็บไว้ มันต้องเอานี่ อย่างที่มีคุณภาพที่สุดคือ หัว ต้องเก็บ กะทิ ไว้อย่างต่ำ5 วัน5 วัน อันนี้หนูไม่รู้ กักไว้ โอ้โห ใช่ แล้วผู้ชายไม่กักไว้5 วันนี่คือแบบ ใช่ ไม่ ปวดนะ ทำไมมันยากขนาดนั้นเลยอะ5 วันมันทรมานขนาดนั้นเลยเหร ป อ วดคุณเคยเห็นน้ำใสๆไหมล่ะกะทิห่างกะทินะ เหรอ เออ ทางกันนี่คืออะไรอ่ะแล้วหัวคืออะไรอะ เคยกินน้ำกะทิไหม เคย ถ้าสมมติ 5 วันเนี่ย คือเรียกหัวกะทิมันข้นมาก มันจะข้น มันจะข้นมาก พี่ชัวร์เปล่า เดี๋ยวพี่ทำให้ดู พี่ก็หลายวันแล้วตรงนี้ กลับมาเรื่องยิ้มเจือน คือพอมันบางครั้งอะไอ้วันที่เราต้องยิ้มอะ นับเนี่ยที่มันต้องคือสมมติว่าฉันถ่ายละครมาตั้งแต่ตี 4 ตี เออ 5 กลับมาบ้านสามีเพิ่งกลับมา4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ปึ๊บ เที่ยงคืน แล้ววันนั้นเป็นยังไง ต้องยิ้มอะเหนื่ เป็น อย วัน แบ ที่ บ ไข่ตกพอ ใคร ดี บอกก็ต้องดู อีกแล้วเหรอ เอาไงจะดูเอพิโซดนี้จบก่อนหรือจะยิ้มก่อน อันนี้คือติดซีรีส์ด้วย ใช่ คือยิ้มก็ต้องยิ้ม ติดซีรีส์ก็ติดด้วย ใช่ต้องดูซีรีส์ด้วยกัน ก็เลยแบบเอาเลือก แล้ว เอา แล้วตกลงกันยังไงอะ ก็แบบเอาเลยตอนนี้แหละอย่างเงี้ยเลย มันไม่มีความโรแมนติก มันไม่มีความแบบ มัน สไปซี่แบบ มันเหมื อะไร อนงานที่ต้องทำ มัน ร่วมกัน เป็นงานที่ต้องทำ คือปกติเราทำ มั เพื่อความสุข นี่คือหน้าที่ มั มัน น เป็ เป็น นหน้าที่ แล้วคุณน่ะเตรียมตัวยังไงอะ ไม่เตรียม เอ้า ดูแลตัวเองแหละ เนี่ยมีอะไรห้ามกินไหมห้ามทำไหม ไม่มีก็จริงๆอ่ะดูแลตัวเอง นอนให้พอกินน้ำอย่าดื่มเหล้าเยอะ ไม่สูบบุหรี่อะไรแบบเนี้ยคืออะไรทั่วไปที่มันทำให้เราเฮลตี้อ่ะเท่านั้นเลย แล้วก็เราดูวันตกไข่ตกก็คือจะมีที่เราฉี่เหมือน pregnancy test เลย มันก็ ครั จะ บ ขึ้นมามันจะเป็นหน้ายิ้มจ้ะยังไม่ หน้า ตก แบบนี้ไหม อย่างนี้เลย คือได้เวลาแล้ แต่ ว ฉันขอไม่เห็นหน้านี้ฉันกลัว ปกตินับยังไง อันนี้คือแบบเป็นวิทยาทานเลย ปกตินับยังไง 7 วันหลังประจำเดือน สมมติประจำเดือนมาวันแรกปึ้ง วัน นับ ที่ เป็ ห น นึ่ง วันที่ นั หนึ่งเลยป่ะ อีก1 อาทิตย์อีก1 อาทิตย์ค่อยเริ่มฉี่ อ๋อประจำเดือนมาคือวันที่มีประจำเดือนหนึ่ง ใช่หนึ่ง อีก 7 วันคือตอนที่มันจบนั่นแหละ ตอนมันไม่ใช่จบก็คือแล้วแต่คนเราแบบ ระหว่าง มันมี 7 วันเนี้ย ระห แห ว่าง ละ 7 วันเนี้ย ต้องตรวจ ก็เราค่อยดูว่ามันเริ่มกระพริบยังมันยิ้มค้างหรือยัง ถ้าภายใน 7 วันเนี้ยแล้วคือไข่ตกพอดีเสร็จปุ๊บวันนั้นแหละคือวันที่เหมาะเหม่งที่สุด ใช่แล้ว มันจะเหมาะเหม็น เหมาะเหม่งคือเหมาะมากอะเหมาะเจาะ เหมาะเหม็นเหมือนกันมันไม่ควรมันเหม็น มันเหมาะเหม็นไม่มันเหมาะเหม็ง แบบ เหม็ง แบบ เหม็ง เหม็งเลย ไม่ใช่เหม็น อ๋อได้ยินว่าเหมาะเหม็น พระเจ้า Fun fact with หมอโอ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับถ้าอยากมีลูกต้องทำร่างกายให้แข็งแรงนะครับถ้าจะมาเฉพาะเจาะจงหน่อยก่อนมีเพศสัมพันธ์นะวันที่ไข่จะตกนะฮะเก็บไว้ประมาณแค่ 2-3 วันพอเพราะถ้าผู้ชายเก็บอสุจิไว้นานกว่านั้นอสุจิจะวิ่งช้าฮะไม่ค่อยแข็งแรงร่างกายเราเนี่ยอยากได้อสุจิที่สดใหม่นะครับเพราะฉะนั้นแค่ 2-3 วันก็พอครับสำหรับผู้หญิงนะครับถ้าประจำเดือนเรามาสม่ำเสมอนับอย่างนี้นะปกติไข่เนี่ยนะครับจะตกก่อนที่มีประจำเดือน14 วัน
แปลว่าถ้าสมมติเมนเรารอบ 28 วันนะครับไข่จะตกวันที่ 14 ถ้าเมนเรารอบ 30 วันไข่จะตกวันที่ 16 นะครับอันนี้คนที่เมนมาสม่ำเสมอแต่ถ้าเราเมนมาไม่สม่ำเสมอนะไม่รู้ว่าเมนจะมาเมื่อไหร่ใช้วิธีตรวจปัสสาวะได้ครับว่าไข่ตกหรือเปล่าเริ่มตรวจนะครับประมาณสัก7 ถึง 10 วันหลังจากประจำเดือนมาวันแรกตรวจวันละครั้งก็พอนะครับตอนเช้าถ้าสมมุติว่าตรวจแล้วเริ่มขึ้นจางๆให้มีเพศสัมพันธ์ได้ครับมีวันเว้นวันเว้นวันเว้นวันไปเลยเหตุผลเพราะว่าถ้าสมมุติว่าไปมีเพศสัมพันธ์วันที่ชัดที่สุดแปลว่าไข่ตกแล้วครับบางทีไม่ทันเนาะ แล้วถ้าเกิดยิ้มเจือนๆแบบนี้ที่มันต้องแพลนอ่ะเราสามารถสร้างอารมณ์โดยการแบบยังไงได้บ้าง เพราะว่ามันไม่มีการสร้างอารมณ์บิ้วกันเลยนะ มันใช่ มันยากมากจริง พี่ถ้าเกิดทุกอย่างมันเป็นแบบแผนใช่ไหม อ่ะ ลองออกนอกแบบแผนไหม เอาแบบแผนคืออะไรอ่ะ ลองเจลสตรอเบอรี่มันจะได้รสชาติ แล้วผู้ชายเองหรือว่าผู้หญิงเองถ้าสมมติแบบไม่มีแบบว่าน้ำหล่อลื่นเลยนะ คือบาดเจ็บ คือถ้าเกิดอยู่ๆจะมีเลยอ่ะมันจะเปียกทันทีไม่ได้ ใช่ ก็เลยแนะนำเจลแต่ที่แนะนำสตรอเบอรี่คือ มัน หนึ่ มี ง กลิ่น มันมีกลิ่น แล้วมันให้ฟีลลิ่งความใหม่เหมือนกับว่าปกติแล้ว ส อ่ะ ดชื่น fresh สดชื่น fresh แล้วเหมือนกับว่ามีแบบว่าอุ้ยมันมี something แบบแอดเข้าไปนิดนึงเพลย์ให้มันสนุกอ่ะให้มันฟินมากขึ้นให้รู้สึกมากขึ้น เพิ่มอรรถร ร ส ส หน่อย ชาติอรรถรสต่างๆนะคะต้องลองตัวนี้ Durex Play Strawberry บอกเลยฟินแน่นอน พอเห็นแบบว่ายิ้มเจือนอยากรู้ว่ายิ้มหวานเป็นยังไง ยิ้มหวานชอบเช็คอินใช่ไหมฉันก็เช็คอิน โอ้เธอเช็คอินที่ไหนบ้าง ฉันเช็คอินเวลาฉันไปเที่ยวต่างประเทศฉันลงเช็คอินทุกเมือง ซึ่งเมืองเนี่ยยิบย่อยกว่าประเทศ มันก็จะหลายเมือง โรงแรมบางจอมันน่ารักไงแต่ละเมืองมันไม่เหมือนกันนะ ในเมืองชานเมืองอะไร โรง ใด แรมไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือแบบ สมควรแล้วที่เราจะต้องมาเช็คอินกันที่นี่ ๆก็ล่าสุดไปเที่ยวสวาบาร์ด ไปเยอะเหรอ สวาบาร์ดนอร์เวย์ใช่ไหม เออ สูงๆคือมันเป็นเมืองที่แบบฉันรู้สึกว่า หนาวไหม คนไม่ค่อยไปอ่ะมันเป็น หนาวไหม พวกหนาว มันไม่หดเหรอ ไม่ ทำไมต้องกระพริบตา มันหนาวฮะ อยู่ในโรงแรมไหม อ๋อมันก็อุ่น มันก็โอเคก็ เออ ดีมันก็แบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศมองออกไปคือขาว แล้วที่นั่นน่ะคือมันเขาเรียกว่า midnight ตอนนั้นที่ไปที่เป็นช่วงเมษาเขาเรียกว่า midnight sun คือสว่างทั้งวัน ทั้งคืนทั้งวัน ทั้งวันคือสว่าง ไม่ ต มี ลอ มื ด ดเลย ไม่มีมืดเลย อืม ก็แบบมันเป็นฟีลแบบอุ้ยเที่ยงคืนยังสว่างอยู่กันดีกว่า แล้วเราก็เหมือนแบบว่าอุ้ยเอาทั้งวันทั้งคืนอ่ะ ในเมืองมันข้างนอกมันออกไปนานไม่ได้เพราะมันหนาวมากใช่ไหมทำอะไรอ่ะ ก็ปั๊มก็ปั๊มกัน ก็แล้วหนาวเข้ามาก็กินข้าวออกไปอุ่นๆก็เข้ามาแบบโ o ซี่อัพอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทุกคนนะครับอยากรู้ว่าเขาไปเช็คอินที่ไหนมาแล้วนะครับ ไปดูใน Instagram นะครับ และคุณก็จินตนาการเลยครับว่า คุณแอรินได้ทำการในโรงแรมนี้ที่คุณไปพักแล้วนะครับ ห้องนี้หรือเปล่า ห้องนี้หรือเปล่าไม่แน่นะฮะ ไม่แน่ ไอ้บ้าเดี๋ยวเขาคิดหมดรู้หมด ไม่แต่ใคร ดู ใครก็ทำเช็คอินเนาะ เขาก็ทำการเป็นเรื่องปกติ วิชาเขา แต่มัน ด้วยเช็คอิน แต่มันดีไงมันเปลี่ยนบรรยากาศมัน ใช่เปลี่ยนบรรยากาศ มันสนุก อันนี้ขอยิ้มหวานไปละ หวาน เรามาถึงขั้นยิ้มฉ่ำอันนี้คือฉ่ำๆเลยพี่แอริน ฉ่ำใช่ไหม best experience ที่อยู่ชอบ อาจจะไม่ได้มีพินพอยว่าแบบอันไหน แต่รู้ว่าทุกครั้งที่ตัวเองแบบอาจจะออกไปปาร์ตี้มามีกลุ่มนิดนึงจะมีความกล้า คือเราตัวเราเองก็ฉ่ำด้วยไง เราฉ่ำไง หน้า เราก็ ตา จะแบ มัน บ ก็จะออก มันก็จะแบบ เออก ลับไปก็คือแบบตีลังกาได้อะไรอย่างงี้ จะกล้ากับไม่กล้าเป็นยังไงความแตกต่าง มันแตกต่าง คือไม่กล้าอ่านบางครั้งเราในหัวเราก็จะมีภาพว่าแบบดูดดื่มอย่างเงี้ยดูหนังเยอะไง เวลาสมมติเวลาจูบกันเงี้ย เออ ก็จะแบบ ปุ๊บมันก็จะแบบสนุก แต่เวลา บบ จ อิน ริงๆ ตอนที่ไม่ดื่มอาจจะแบบว่าแค่ก็ปกติ จุ๊บก็แบบเฉยๆแบบ missionary ปกติ แล้วเวลาดื่ม อะไร เนี่ เงี้ ย ย โอ้โหมันแบบมันเล่าร้อนไหมมันแบบ เธอบางครั้งแบบไปบาร์ก่อนก็เต้นแบบเนาะแบบมีความแบบวู้แบบยั่วก่อนยั่วก่อนกลับ แต่สามีฉันชอบนะเวลาฉันเมาแบบกึ่มๆ เพราะอะไรเคยถามกันว่าทำไมชอบ เพราะว่าฉันจะตีนกาปาระเบิดไงเขาก็ตื่นเต้นสำหรับเขา อันนี้ ไง อินเนอร์ข้างในมันเป็นอย่างนี้ไหมอันนี้นะสมมติจะปลดซะไหนไงมันเป็นอย่างนี้ไหม ไม่ฉันเป็นอย่างนี้เลย อุ้ย เลย เธอเอาอะไรออกมาถ้าเอาอะไรออกมาอย่างนี้ ชั้นในไงชั้นในบางครั้งแบบไปเปิดเพลงไหมอะไรอย่างงี้ เฮ้ยเพลงอะไรเวลา แล้วร้อง เปิดเพลง โอ้ย ไหม แล้วร้องได้ไหม ร้องเพลงเหรอ โอ้ ไม่ดี จะคอนเสิร์ตเถอะ ไม่ดีมั้ง แต่ก็แบบนึกออกปะมันจะกล้าทำอะไรแบบ จะกล้า นี้ มันจะกล้า แล้วเขาก็จะแบบ โอ้ ชอบเลย พี่เคยพูดอะไรแปลกๆไหมตอนพี่กึ่มๆพูดแบบว่า ที่มันสะบัดออกมาเฮ้ยแสดงว่ามี ฉันดูซีรีส์เกาหลีเยอะใช่ปะ แล้วพูดอะไรอ๋อจะแค่ ฉันอะไรนะ เรียกไอเทวอนชื่ออะไรนะ
ซาจังมิมบอก ชาจังมิมชาจังมิมอย่างงี้เหรออย่างงี้เหรอออกมาเลยเหรอ แล้วเขาก็เราก็ขำกันว่าแบบดูพูดอะไรอ่ะ มันเหมือนเราดูอยู่อ่ะตอนนู้น เด้ เปลี่ยนภาษาเฉย มี มี ตลกดีฮ่าฮ่า มีไหมติช่ามีไหมแบบภาษาแปลกๆมีไหม บางทีมันมีแบบแล้วก็แบบอย่างนี้อ่ะ จริงเหรอ แตกต่างแล้วแต่ว่าฟิลไหน รู้จักเสียงอะไรมาปะขึ้นอะไรใช่ไหม คำรามเหรอ จริงเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอ บางทีมันก็หวาน เฮ้ยแล้วต้อง ใช่ บุ แล้ว ก เรา ผนังไงวะ แล้วเราบิวอารมณ์ตัวเองด้วย บีบตัวเองด้วย ใช่เพราะเสียงมันก็เป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าทริกเกอร์อย่างหนึ่งเนอะให้แบบ เข้าช่วงพร้อมยิ้มให้ฟินช่ำให้คนเลือกเลยพี่แอริน this or that มีเซ็กซ์สเปซสปะหรือว่าเซ็กซ์แบบเจาะจง เออ คือจะบอกว่าถ้าเกิดสเปซสปะทุกคนอะเคยมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเธอเคยผ่านการมีเซ็กแบบเจาะจง ให้คอมเมนต์ว่าเจาะจง ลองพิมพ์มาดูว่าคุณเป็นแบบไหนนะ สเปะสปะแบบพวกเราสองคน หรือเจาะจง แบบพี่แอริน นี่อ่ะพิมพ์กันมานะครับผมแล้วอย่าลืมนะ ฝากช่องทางหน่อย ค่ะ ตามผลงานหน่อยครับ ตอนนี้ก็มี YouTube ของตัวเองเหมือนกันนะคะ ช่อง Erin นุตทัศน์ Official มีรายการ Airtime ก็คือจะตามชีวิตแอร์ทำนู่นทำนี่ ก็แล้วมีเจอร์นี่ของการที่จะทำลูกด้วย แล้วก็อะไรอื่นๆก็สามารถตามโซเชียลมีเดียได้ก็แอด Erin นุตทัศน์ได้เลย ถ้ามีผลงานหรือว่าแบบว่าคอนเทนต์ ค่ะ หรือว่ามีโปรดักต์หรือว่าธุรกิจ ใช่ อะไรก็แล้วแต่ ค่ะ ติดตามใน IG ได้เลย ไปดูใน IG ได้เลย โอเค IG TikTok ได้หมดเลย นะฮะ แล้วอย่าลืมนะครับ รายการของเรานะ ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย บาย